สีดำๆคือยางของกล้วยนะครับของกล้วยของเราพวกเรานั้นไม่ใส่สีไม่ใส่สารกันอะไรเงี้ยไม่ใส่ผลนะของเราคือยางของกล้วยนะครับเพราะฉะนั้นความอร่อยของกล้วยความโดดเด่นของน้องกล้วยของเรานะเนื้อน้องกล้วยนะครับอร่อยถ้าเป็นน้ำหวานของหวานธรรมดานะครับเราอยากให้ท่านได้ทานเนื้อน้องกล้วยนะครับอร่อยทานแล้วก็สดชื่นนะครับเหมือนเราแวะมาที่ลองนะครับน้ำตาลร้อนนะครับน้ำตาลไม่ร้อนทานได้นะครับ ไม่ใบหรือว่า ทานได้ทุกร้าน แก้วมาเดียวกินไม่หมดแล้วครับตอนนั้นเลยเจ้าอะไรธรรมดาแล้วก็ตัวดีนะผมนะครับสังเกตง่ายๆกับตัวชาของเราร้านอย่างนี้นะครับว่าตัวชาของเราในร้านเดียวไปนะครับในลองไปดูมันก็เดียวกันนะของเราที่เราบอกว่าทางหมาย เดียวกันเชื่อสองรอบว่าต้องเป็นของเราอร่อยนะครับ มันจะไปเขาไม่ตีใครอ่ะเจ้าไหนจ๊ะโอเคได้จ้ะไม่ได้มาบริการแต่ก็ให้น้องแล้วนะผ่านไปผ่านมานะครับมีน้องบอกแล้วไม่เดียวนะไม่ใช่ก่อนแล้วก็ต้องไปทำสำราญของเรานะครับเป็นสิ่งที่ควรนะครับไม่เคยทำไม่ทำแบบนี้ด้วยมีบางคนแต่ต้องไว้แต่ไม่รู้ว่าต้องไว้นั้นเขาทำมาจากอะไรอะไรอ่ะมีทานบ้างไหมครับกาแฟมีนะครับน่าจะใส่เล่นในที่มองแบบว่าใกล้ลูกมันร้อนมากเยอะร้อนหน้าลูกเร็วเนี่เอาไข่สุกๆนะคะไม่ได้หมูนี่เหรอนะแยกกล่องแยกกล่องได้นะ55 บาทครับไม่ไข่25แล้วก็นี่จะสูงที่ทานได้หลายคนนะครับเป็นเรื่องของ